สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนิกกี้ไมเวอร์ชาแนลนะคะวันนี้จะมาพาเที่ยวกระบี่ด้วยตนเอง การที่เราจะมาเที่ยวกระบี่นะคะก็ไม่ยากเลยเดินทางจากสนามบินดอนเมืองมาลงที่สนามบินกระบี่แล้วเขาก็จะมีชัตเติลบัสนะคะพาเราเข้ามาในเมืองการเดินทางในเมืองก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็คือวินมอเตอร์ไซค์หรือว่าเราจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะในกระบี่เขาก็จะมีร้านให้เช่ามอเตอร์ไซค์แถวๆใกล้ๆท่าเรือซึ่งราคาสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยก็ประมาณ200 บาทค่ะอันนี้วันนี้เราจะไปขึ้นเรือกันที่ท่าเรือเจ้าฟ้าซึ่งอยู่ในตัวเมืองจริงๆสามารถเดินเท้ามาถึงได้มันใกล้ตลาดริมน้ำนะคะบรรยากาศที่ท่าเรือเจ้าฟ้านะคะจะสามารถเดินทางไปเที่ยวที่ไร่เลได้ในราคาต่อหัว150 บาทถ้าเรามาคนเดียวหรือคน2 คนเนี่ยเราก็มาขึ้นเรือพร้อมกับนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาจะออกประมาณเรือครั้งละ8 คนค่ะตอนนี้นั่งรอเรือให้ครบ8 คนตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะตั๋วราคา150 บาททั้งไปขาไป150ขากลับอีก150 บาทก็เที่ยวสุดท้ายหมดตอน5 โมงเย็นเดี๋ยวพอครบ8 คนก็จะได้ลงเรือแล้วค่ะนี่เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ไร่เลนะคะซึ่งใช้เวลาเดินทางแค่20 นาทีเองอย่างบางคนถ้าซื้อตั๋วเที่ยวเดียวก็อาจจะไปแวะนอนที่ไร่เลเลยก็ได้เพราะมีที่พักเจ๋งๆเยอะขึ้นฝั่งแล้วนะคะ ขึ้นฝั่งจากเรือแล้วก็เดินมาไม่ไกลนะคะผ่านถ้ำที่เขาปีนผากันแล้วก็จะเจอหาดยาวของไร่เลนี่ก็เป็นทริปที่เดินทางสะดวกคือสามารถขึ้นเรือได้จากตัวเมืองกระบี่ได้เลยแล้วก็เดินทางใช้เวลาไม่นานค่าใช้จ่ายไม่แพงแล้วเราก็สามารถอยู่ยาวๆอยู่ทิ้งทอดเวลาได้เลยที่หาดแห่งเนี้ยเพราะว่าเขาจะมีเรือกลับเข้าเมืองกระบี่อยู่เรื่อยๆจนถึงรอบสุดท้ายคือ5 โมงเย็นสำหรับจุดขึ้นเรือจุดที่2ก็คือหาดนพรัตน์ธาราซึ่งจะห่างจากตัวเมืองกระบี่ไป17 กิโลเราสามารถนั่งรถโดยสารสีขาวจากเมืองกระบี่เข้าไปที่หาดนี้โดยสามารถขึ้นเรือไปเที่ยวได้หลากหลายเกาะเลยที่นิยมไปเที่ยวกันก็คือ4 เกาะไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับพวกเกาะปอดะทะเลแหวกเกาะไก่แล้วก็ไปไล่เลสามารถไปไล่เลจากจุดนี้ก็ได้